สวัสดีครับ Enlist Tech Channel นะครับในคลิปนี้เนี่ยก็จะมารีวิวอุปกรณ์นะครับของ DJI ซึ่งเป็นที่สนใจอยู่ในปัจจุบันนี้พอสมควรเลยก็คือเจ้า DJI Smart Controller ตัวนี้นะครับซึ่งตัวเขาเนี่ยได้เปิดตัวออกมาในตลาดประเทศไทยในสักแล้วระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับซึ่งเข้ามากับช่วงที่ DJI Mavic 2 ได้เปิดตัวมานะครับซึ่งหลังๆเนี่ยเขาก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของการที่เขาสามารถที่จะซิงค์เข้ากับตัวโดรนหลายๆรุ่นนะครับทีนี้ไอตัวเนี้ยผมได้มีโอกาสได้ใช้เขาในช่วงระยะเวลาหนึ่งก็พบว่าเขามีจุดเด่นอยู่ในหลายๆจุดที่ในช่วงที่ใช้งานได้เจอมานะครับจะสรุปให้ฟังดังนี้นะฮะก็คือข้อ1เนี่ยจอเขาเนี่ยจะมีความสว่างนะครับที่สามารถสู้แดดในตอนเวลากลางวันได้นะครับเดี๋ยวจะลองเปิดภาพให้ดูก็คือเมื่อในกรณีที่เขาสามารถที่จะมีความสามารถในการที่จะสู้แสงในที่กลางแจ้งได้เนี่ยทำให้เรามีความคล่องตัวมากขึ้นในเรื่องของอะไรในเรื่องของการที่เราไม่ต้องมีอุปกรณ์ที่มาใช้ในการบังพวกแสงเข้าอะไรต่างๆนะครับซึ่งก็ลดภาระในการที่จะต้องติดอุปกรณ์นู่นนี่เข้าไปให้มันพลุงพลังนะครับเพราะตัวเขาเนี่ยเมื่อเขาทำงานอยู่กลางแจ้งเนี่ยเขาสามารถที่จะสู้แดดได้นะครับทำให้เราสามารถที่จะมองเห็นภาพจากโดรนเนี่ยผ่านจอได้อย่างชัดเจนนะครับนั่นคือข้อที่1ก็คือเขามีความสว่างที่ดีในการที่จะสู้แสงแดดในเวลากลางวันได้นะครับข้อที่2ก็คือเมื่อเขามีความที่เขาเรียกว่าไม่ต้องมีอุปกรณ์ต่างๆมาพ่วงอะไรเข้ามากนะครับซึ่งปกติเนี่ยถ้าเป็นรีโมทของ DJI รุ่นปกติทั่วๆไปเนี่ยเราก็จะพบว่าเราจะต้องเอาสมาร์ทโฟนมาติดด้านบนนะครับเราต้องดึงสายมาเชื่อมต่ออะไรต่างๆแต่พอเขาออกแบบมาในรูปของ Smart Controller แบบนี้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะกด power เสร็จปั๊บแล้วเราสามารถที่จะซิงค์เข้ากับตัวโดรนพร้อมบินได้ในระยะเวลาที่ค่อนข้างสั้นมากนะครับทำให้ตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นหนึ่งที่มันเยี่ยมเลยนะครับก็คือไม่ต้องมาติดตั้งอุปกรณ์อะไรให้พลุงพลังนะครับก็คือเขาค่อนข้างที่จะพร้อมใช้งานมากกว่านะครับจุดเด่นจุดที่3ก็คือเรื่องของการที่เขามีช่อง HDMI นะครับช่อง HDMI จะให้อยู่ในกล้องนิดหนึ่งก็คือช่อง HDMI ของเขาก็จะอยู่ที่ตรงนี้นะครับช่อง HDMI ตรงนี้มีประโยชน์อย่างไรมีประโยชน์ก็คือว่าในขณะที่เราใช้สมาร์ทรีโมทตัวนี้ควบคุมโดรนนะครับควบคุมโดรนอยู่การที่มี HDMI เสียบเอาพุตออกไปเนี่ยไปออกจอหรืออะไรก็ตามเนี่ยในบางกรณีอาจจะทำให้เราสามารถที่จะมีบุคคลอื่นๆมาร่วมดูการบินกับเราไม่ว่าจะเป็นลูกค้าก็ตามหรือว่าใครก็ตามทีมงานเราก็ตามช่วยในการวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับมุมภาพมุมอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถที่จะต่อออกจอ LED ซึ่งมีขนาดใหญ่กว่านะครับที่เราสามารถที่จะเอาไปติดตั้งได้ตรงบริเวณนั้นนะเราก็เรียกได้ว่าสามารถที่จะมีบุคคลอื่นเนี่ยมาร่วมดูกับเราได้โดยใช้ HDMI เอาพุตออกไปนะครับไปต่อออกจอซึ่งความสามารถตรงนี้เนี่ยก็จะมีในเฉพาะตัว Smart Remote ถ้าเป็นรีโมทธรรมดาก็จะไม่มีฟังก์ชันนี้อยู่นะครับข้อดีต่อไปของตัว DJI Smart Controller ก็คือเขามีความสามารถในการที่จะซิงค์กับโดรนนะครับได้หลากหลายรุ่นมากนะในปัจจุบันนี้
เมื่อตอนที่เขาออกมาใหม่ๆเนี่ยเขาสามารถที่จะเขาซิงค์กับ Mavic 2 Pro นะครับ Mavic 2 Zoom นะครับแล้วก็ Mavic 2 Enterprise ซึ่ง Enterprise จะแบ่งเป็น2รุ่นก็คือ Enterprise Duo กับ Enterprise Zoom แต่ในปัจจุบันเนี่ยตัวเฟิร์มแวร์เขาอัปเดตนะครับเพิ่มเติมมาเนี่ยทำให้เขาสามารถที่จะซิงก์กับ Mavic Air 2 ได้นะครับซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับแล้วก็สามารถที่จะซิงก์กับ Phantom 4 เวอร์ชัน 2 ได้ทำให้การที่เรามี Smart Controller เพียงตัวเดียวเนี่ยเราสามารถที่จะทำงานร่วมกับโดรนหลายๆตัวได้ในกรณีที่เพื่อนๆมีโดรนหลายตัวก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคอนโทรลเลอร์หลายๆตัวนะครับก็ตัวนี้ตัวเดียวจบนะครับแล้วก็สามารถที่จะควบคุมโดรนในหลายๆรุ่นได้นะครับโดยการที่เข้าไปสั่งงานในตัวโปรแกรมของเขานะครับว่าเราจะซิงก์กับตัวไหนเราจะซิงก์กับ Mavic Air 2 จะซิงก์กับ Mavic 2 Pro หรืออะไรพวกนี้เราก็สามารถเข้าไปเลือกในโปรแกรมของเขาได้ทีนี้ข้อดีถัดไปนะครับของ DJI Smart Controller นะครับก็จะลองเปิดให้ดูก็คือเขาสามารถใช้เป็นเหมือนกับเป็นแท็บเล็ตได้นะครับใช้เป็นเหมือนกับแท็บเล็ตได้ก็คือเราใช้โปรแกรมของเขาจะมีโปรแกรมเบราว์เซอร์นะครับของ DJI ชื่อ Lightning Browser นะครับเราก็จิ้มเข้าไปนะครับปั๊บต้องบอกนิดนึงว่าตอนนี้เนี่ยตัว Smart Controller เนี่ยอยู่ในพื้นที่ Wi-Fi นะครับเขาก็สามารถที่จะทำหน้าที่เป็นคล้ายๆแท็บเล็ตได้นะครับนี่เป็นจอเขาเรียกอะไรเป็นเว็บไซต์ที่เขาตั้งขึ้นมาเลยว่าเราเข้าไปเราก็จะมาเจอที่ dji.com ก่อนแต่จริงๆแล้วตัวเขาเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปในเว็บไซต์ทั่วๆไปที่เราชอบใช้กันนะครับGoogle อย่างนี้เราก็ใช้เป็น Search Engine ค้นหาข้อมูลอะไรทั่วๆไปได้อันนี้ก็คือไม่ใช่ความสามารถที่เราเอามาใช้หลักๆนะแต่เราสามารถที่เอามาใช้ในบางกรณีที่เราอาจจะชาร์จโทรศัพท์มือถืออยู่หรืออะไรพวกนี้เราก็สามารถที่จะใช้เขาเป็นแท็บเล็ตนะครับในการหาข้อมูลในระหว่างที่เราไม่ได้ใช้โทรศัพท์มือถืออยู่ชาร์จอยู่อะไรพวกนี้นะครับ5 ข้อแล้วนะครับข้อต่อไปก็จะเป็นข้อ6นะครับพูดต่อเนื่องกันไปเลยข้อ6เนี่ยเมื่อในกรณีที่เราจะคล้ายๆกับข้อที่พูดมาอยู่นิดนึงก็คือว่าเมื่อในกรณีที่เรากำลังทำการบินโดรนอยู่นะครับปกติเนี่ยเราคงไม่ชอบที่จะมีสายเข้ามาในขณะที่เราใช้ตัวโทรศัพท์นะครับเป็นตัวดิสเพย์เชื่อมโยงกันกับตัวรีโมทอยู่ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราใช้สมาร์ทรีโมทสิ่งที่เพิ่มความสะดวกสบายก็คือตัวรีโมทกับตัวโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันแยกออกจากกันเพราะฉะนั้นการที่เราจะรับสายไกลนะครับจะคุยไลน์หรือจะแชทอะไรเล็กๆน้อยๆมีจังหวะเข้ามาขัดจังหวะในระหว่างการบินโดรนเนี่ยเล็กๆน้อยๆเนี่ยเราก็สามารถทำได้นะครับโดยสะดวกและกันเพราะว่าตัวคอนโทรลเลอร์เนี่ยมันไม่ได้ไปเชื่อมโยงอยู่กับการบินโดรนนะครับซึ่งเราอาจจะไม่ค่อยสะดวกนักที่จะรับโทรศัพท์ในขณะที่เราบินโดรนอยู่แล้วก็ใช้เป็นตัวดิสเพย์อยู่นะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อแยกออกมาก็จะสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับข้อต่อไปข้อ7นะครับข้อ7เนี่ยก็คือเขามีความยืดหยุ่นในเรื่องของหน่วยความจำก็คือเขาจะมีช่อง micro SD card นะครับ micro SD card เพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้เล็กๆตรงนี้เล็กตรงนี้นะครับโอเคทำให้ในกรณีที่เราต้องการที่จะเก็บในเรื่องของไฟล์งานไฟล์ภาพอะไรต่างๆใจปริมาณเยอะๆเราก็สามารถที่จะเพิ่มเติม
ขนาดของหน่วยความจำตรงนี้เข้าไปได้ตามแล้วแต่บุคคลจะแล้วแต่ละท่านจะใช้มากน้อยอย่างไรนะครับก็เป็นความยืดหยุ่นอีกอย่างหนึ่งที่เขาสามารถที่จะให้เราได้นะครับข้อ8นะครับข้อต่อไปเลยตัวเขาเนี่ยก็เป็นระบบการเชื่อมต่อนะครับเป็น OcuSync 2นะครับซึ่งทำให้มีความสามารถมีเขาเรียกว่าอะไรมีเสถียรภาพในการที่จะควบคุมโดรนได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์ที่ค่อนข้างอัปเดตในปัจจุบันนะครับทีนี้โอเคทั้งหมดก็เป็น8ข้อนะครับที่สรุปมาให้แล้วนะครับส่วนเพื่อนๆจะก็ลองไปพิจารณาดูว่ามันควรจะมีไว้ใช้งานไหมหรือว่าใช้เป็นรีโมทมาตรฐานก็ไม่ได้เสียหายอะไรไอ้ตรงนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกสบายแต่ก็ถ้าเราใช้เขาก็เราก็จะได้มีจุดเด่นต่างๆที่นำเสนอไป8ข้อเมื่อกี้นะครับก็เช่นเดียวกันซึ่งถ้าเราใช้รีโมทมาตรฐานก็สามารถใช้งานได้นะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นข้อดีที่เราไม่ต้องจ่ายเงินเพิ่มนะครับทีนี้ถ้าในมุมที่ผมมองนะครับแล้วมันเป็นข้อเสียที่เราจะต้องเจอนะครับกับเขาคืออะไรนะครับก็คือข้อหนึ่งเนี่ยความรู้สึกก็คือน้ำหนักของตัวคอนโทรลเลอร์เนี่ยน่าจะหนักกว่าตัวรีโมทมาตรฐานอยู่ประมาณนึงเหมือนกันนะครับโดยความที่มันน่าจะมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อยู่ข้างในพอสมควรแล้วตัวเขาก็ต้องบรรจุแบตเข้าไปด้วยนะครับซึ่งก็น่าจะมีน้ำหนักอยู่ประมาณนึงอยู่นะครับจึงทำให้ตัวเขาเนี่ยค่อนข้างจะมีน้ำหนักที่ค่อนข้างมากอยู่พอสมควรก็แต่ข้อนี้ก็คงไม่ได้มากอะไรจนเกินไปเราก็อาจจะแก้ไขโดยการใช้พวกสายคล้องคออะไรเข้ามาช่วยนะครับในการช่วยลดน้ำหนักตัวเขาลงนะครับให้ลดความเมื่อยล้าในการถือแล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือแน่นอนนะครับณปัจจุบันเนี่ยเดือนธันวาคม63นะครับราคาที่เขาโชว์อยู่ในตามร้านที่เป็นตัวแทนของ DJI มาตรฐานทั่วไปเนี่ยเขายังมีราคาอยู่ที่ประมาณหมายถึงซื้อตัวเดียวโดดๆนะอยู่ที่ 25,000 บาทนะครับซึ่งเรียกได้ว่ามันแพงกว่าโดรนรุ่นเล็กๆชุดหนึ่งเลยนะแพงกว่ามาวิกมินิ2นะครับรุ่นคอมโบเลยด้วยซ้ำไปก็ถือว่าราคาเขายังสูงอยู่นะครับแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าจะซื้อนะครับ DJI Smart Controller เนี่ยควรจะซื้อพ่วงไปกับชุดที่เขามากับตัวโดรนด้วยซึ่งตรงนั้นเนี่ยเขาจะเหมือนกับเขาจะลดทอนราคาเราลงไปพอสมควรเนื่องจากเขาจะไม่มีรีโมทมาตรฐานมาก็เลยเอาราคารีโมทมาตรฐานไปลบออกแล้วก็เมื่อหักลบอะไรไปแล้วเนี่ยมันก็ถือว่าเหลือประมาณบางทีจัดโปรจัดอะไรอีกเหลือบวกเพิ่มขึ้นมาจากราคาโดนมาตรฐานอีกไม่ถึงหมื่นอย่างเงี้ยซึ่งการซื้อลักษณะเนี้ยมันจะน่าใช้งานกว่านะครับแต่ถ้าเราซื้อมาในลักษณะที่มากับตัวเขาเรียกว่าอะไรซื้อมันโดดๆเนี่ย 25,000 ก็ถือว่าแรงพอสมควรนะครับซื้อมาวิกAir 2ได้ตัวหนึ่งนะครับแพงกว่ามินิ2ชุดคอมโบด้วยซ้ำไปอย่างนี้นะฮะซึ่งก็ควรจะซื้อมาพร้อมกับชุดที่เป็นเซ็ตแบบนี้มากกว่าก็จะได้ราคาประหยัดมากกว่าโอเคนี้ก็คงจบเท่านี้นะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับที่เขามีมากกว่านี้เนี่ยก็คงทำต่อในคลิปถัดๆไปซึ่งถ้าพูดต่อไปก็คงจะเยอะเกินไปนะครับก็จะเป็นรายละเอียดที่อาจจะลงไปในดีเทลในเรื่องของการใช้งานของเขานะครับซึ่งก็ให้เพื่อนๆที่สนใจเนี่ยช่วยกดติดตามนะครับ
ผลงานชิ้นต่อๆไปด้วยวันนี้ขอบคุณมากครับผม